เอาแบบต้นเกมโหดๆอ่ะแล้วเอาแบบหลังเกมนี่โดนดำอ่ะเล่นเปล่าพวกนั้นอ่ะ ขอเปล่าระดับนี้แหละฮาร์ดคอ พวกเอาตัวอะไร ฮาร์ดคอเปล่า ฮะ เอาตัวอะไร เป็นไงตายแล้วตายเลยอ่ะ ไม่รู้ดิน้องมันต้องมีอ่ะแบบยากๆอ่ะ เออ มันต้องมีบอกเลย ไม่ได้อัดนานนี่ถือว่าเป็นคลิปแรกของช anel เลยเนี่ย ขอเปิดแล้วบอกนะเดี๋ยวไปหาฝาน้ำหมดฝาน้ำหาย ฮัลโหลฟุกได้ยินไหม น้ำมาไงฝาน้ำหาย ได้ยินได้ยิน โอเคฟุกอย่างมึงต้องโชว์แล้วโชว์สวิตช์เบส สวิตช์เบสเลยไงเพื่อน เฮ้ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวมึงวิ่งไปนู่นอีกเอาตัวที่มึงเกี้ยวมึงเล่นเป็นจริงอ่ะเพราะกูอัดอยู่นั่นแหละเอ้ยอย่าอายต่อสาธารณชนนะเว้ย เฮ้ยทำไมกูเข้าเฟซไม่ได้วะ เฟซมึงกาก เหลือกี่วิละ 17ไหนฮาวน่ะ เขาเปิดยัง เพิ่มไปอ่ะ มาแล้วก็ออนไลน์แล้วก็เฟซ เบะให้มาก ฮาร์ดคอร์โหมดเพิ่มฮาร์ดคอร์โหมด มังกี้คิงเลวานอ ฮาร์ดคอร์เลยเนี่ยมา มันแตกต่างเลย แบบเล่นยากสุดๆคือศัตรูจะยิงเราแรงมากๆโคตรเลยว่าแรง สกายบอก แต่ก็ได้ ขอครับเข้าสกายบอก ครับแป๊บนึง เดี๋ยวโทรไปแล้วกัน ไม่ต้องโทรมาหาพี่นะพี่ฮอนอยู่ ครับพี่เจอกัน ได้ กูโชว์สเต็ปไว้ดู ขอคนอัดเลยนะเว้ย ย่อของแบบเวลแรกก็คอมโบได้อะจะออกเลยปะไม่ออก ออกเวล3คอมโบเลยอะเล่นไม่เป็นใช่เปล่าเล่นไม่เป็นอ่ะตีมากกูเลย มึงอยู่ไหนอะอ๋อล่างใช่ไหมคุณนึกว่ามึงจะโชว์แป๊บกลางซะอีกโชว์ไปก็ไม่มีใครเห็นอยู่ดีอ่ะกูไม่ได้อัดกลางซะหน่อย แค่โชว์ไอเย็นโห เดี๋ยวกูตันพลาดตันปิดทางเดี๋ยวกูตันนอกอีกอะ เดี๋ยวดูเป๊ปดูเป๊ป ทำไมตัวมันเป็นอย่างนั้นวะสกินนะอวตาร 10+8ซิลเวอร์ ทำไมมันมีอะไรติดอยู่ที่หลังด้วยวะมันเป็นทองอ่ะกูแงะออกได้ไหม มัน เนี่ย เป็นร่างแฟรงเกนสไตล์ ทำไมแป๊บมึงตัวเตี้ยจังวะเฮ้ย ตอนนี้มันตัวเตี้ยไอเดี๋ยวอีกหน่อยมันจะโต อ๋อตอนแรกมันเป็นหินข้างทางเลยใช่ไหม เดี๋ยวมันจะโตเว้ยเดี๋ยวมันจะโต เติบโต ดูเวล6โอ้เหอะตัวใหญ่กว่ามึงอีก ไหนพี่จะรอดูแบบโชว์สเต็ปดันคลิปดิมันจะดันยังไงวะคนเดียวมันจะดันดูคลิปมันออกมาดิออกมากวนเนาะ จังแม่งไอสัตว์ไม่ต้องดันเลยคลิป เฮ้ยนี่กูโชว์สเต็ปเองปุ๊บโอ้ยลูกบอลอีกหลุดไอ้สัสคลิปหลุดเฮ้ย2 คนแล้วเว้ยไม่ต้องไป มึงไม่ดันคลิปมึงดันกูแทนใช่ไหมไอ้สัตว์ กูดันมึงแทนประตูจะได้ไม่ต้องข้ามไง โอ้ยในฮาวโอ้ย ไอ้พูดอะไรโอ้ยในหาวโอ้ยมันแหลกจังวะอัดคลิปแค่นี้แหลกเลยเหรอมันหลุดเหรอวะหรือมันไม่มา ใครอ่ะตัวไหนไม่รู้ดิฟังมันหลุดก็ดีดิเราจะได้แบบชนะแบบโกงๆหน่อย ไม่มันไม่เห็นมีเลยนะเว้ย ดีแล้วไม่แน่มันอาจจะฟาร์มป่า2 คนอยู่ก็ได้เนี่ย มันก็ไม่มีตัวฟาร์มป่า ไม่มีไหนดูหน่อยในฮาวเนี่ยฟาร์มป่า ฟาร์มไม่ได้ในฮาวอ่ะ อ๋อเฮ้ยกูว่าน่าจะเพี้ยวนะในฮาวฟาร์มป่าเนี่ยโดนขี้ป่าตีตายอะไรเงี้ย ในฮาวฟาร์มป่า หล่อเลยครับ
เดี๋ยวกูอัดคลิปเสร็จแล้วกูไปดูดิฮะตามแล้วเกิดไงคลิปปากเกิดไอ้สัส ฟาร์มแล้วเกิดอะโหด มังกี้นี่มังกี้ฟาร์มไงมังกี้ฟาร์ม อะไรวะมีซื้อนกด้วยเหรอ ฮะ มีซื้อนกด้วยเหรอ ซื้อนกอะไรวะศัตรูหายไป ไม่ไหวแล้วสักทีคลิปเรื่องตัวหรอกโอ้ย แม่งคนสับปิดทางกั้นมึงแล้วมึงยังจะมาตีอีกไอ้สัตว์เอาเถอะเอาทุกตัวไอ้สัตว์คลิป แล้วมึงเกิดอะไรก็ได้อะไรเงี้ยเฮ้ยโหดว่ะได้ห้ากันเลยวะน้องเอาอ่ะลองเดโวโอ้โห บอกแล้วคลิปทุกตัวของกู ฝั่งมันโหดว่ะเฮ้ยคลิปตัวนี้ของกูก็ได้มันจะฟาร์มสบายเกินไปไว้ยกูอะ ข้างแม่ง แกงบ้างดีกว่า แน่ใจกูคุมล่าให้กันเวลากูขอพามันก่อนกูจะเกิดก่อน แป๊บนึงเดินกูโมโห ใครพูดแล้ววะ มันบอกแป๊บนึงเลื่อนกูหมด แล้วแต่มันอ่ะเฮ้ยอีกนิดเดียวเองคลิปขอตีเถอะแม่งคลิปยังลาดคลิปกูเลยแต่ เชี่ยชา โดนหมอกไอ้เหี้ย เฮ้ยเดี๋ยวกูไปช่วย ไม่เห็นแล้วไอ้เหี้ย อยู่ไหนวะ จับ ศัตรูหาย มี ไป ดับ ไม่เห็นแล้ว โยไอ้สัตว์หมา แงหอกกูไม่เหมาะกับตันโดนอยู่ ไอ้ห่ามันเซียนเว้ย อยู่นี่เลยนะเดี๋ยวรอให้ผมก่อนมีมา แป๊บนึงรอก่อนรอมันไม่รู้ตัวก่อน ไม่ต้องนะกูกินมันได้สบายมาก จริงเปล่า ขนมไม่แน่ในฮาวเนี่ย ลงแม่งเลยไงไม่เอาไม่เดินแกงไรเหี้ยเดี๋ยวเวลไม่ขึ้น เป๊ปต้องฟาร์มป่าดิ เดี๋ยวฟาร์มป่าไอ้เหี้ยละ สกิลโยนขี้ป่าใส่ขี้ป่าไง หลอดอยู่ล่าง มี ไม่ รถ เหร ศั อ ต ไป รู ไหน ลงไป วะ เลนกลาง ไอ้มันห้าวมาเอาวะเอาวะจับมันดิเฮ้ยอยู่ในป่าอยู่ในป่า เท่านี้ ปวดนั่นนะเชี่ยเลย ไหนวะ ไม่มีตัวสอง ตู้มไปดิ กูเนี่ยไปล่าง เฮ้ยกูตีไม่ได้เอ้ย ไอสัตว์เกือบไม่ได้แล้วมึงเกือบว่าวโชว์แล้วมึง กูไม่กล้าไม่ทำหรอกสัตว์ว่าโชว์คนดูไม่มีทาง เดี๋ยวรอ ไม่ต้องไปไหนเพื่อนมาเน่ไม่ต้องไปไหนเอาวันนี้แป๊บ เชี่ยกูถอยเลยกูตันผิดไปตันกูโยนผิดไปโยนคีฟว่ะ เดี๋ยววงจะอยู่กลางใช่ป่ะ ชีวิต มารอดึง ลาก่อน รอดึง กูไปแล้วทิ้งเพื่อน ตายอะไรกูไม่ตายหรอกแค่เนี้ย ละกูลืมไปตัวอะไรไล่ฆ่ามึงอยู่เมื่อกี้ เพี้ยนหรอ ขอรุ่นนี่ขอรุ่นขอรุ่นโบรุ่นจริง เรื่องช่างบนล่างก่อนเอาวะโอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยเมื่อกี้มา มึงเอามันหรือมันเอามึงเนี่ย เอาเหี้ยพัก ศัตรูหายไป ศัตรูหายไป ไม่เล่นแหลกจังวะหรือว่าเกมนี้มันแทบอัดไม่ได้วะ เมื่อกี้ไอ้บนนะเว้ย ไอ้เป๊ปมึงก็ต้องวาร์ปไปช่วยบนแล้วล่ะอย่างงี้โชว์พระเอกไง
ได้เฮดอ่ะเมื่อกี้ใครในป่าบอกว่าเลยกูคิดไปเองเดินไปดูหน่อยดิ วันไอ้เหี้ยวันอีเดี๋ยวก็ตายนะโยนใส่ก็ได้ถ้าถึง ไหนอ่ะเฮีย ไม่ได้หรอก เฮ้ยมีใครกำลังมาด้วย รับมันดิ เทปกลับมา รับมารับมัน จ๋า วันนี้เอาหายไปไหนวะ ไปไหนละวะเฮ้ย ตีนเพี้ยไปเนี่ยอยู่นี่ อันนี้อยู่ดิ เอาเวลาโชว์ เต็มเรื่องกับมันน้อย ไปอยู่รอปั๊บ โอ้ โอ้ สองตัวทีม แดก ไม่ท คู่ ราบ ด้วยแดก มากูไม่มีบทเลยไอ้สัตว์ ได้เลย ไม่ปล่อย อิ่มคนเดียวด้วยเฮีย อิ่มระดิบดิไอ้สัตว์เฮ้ยมึงไม่เคยเล่นวอร์ซีนนี่หว่า โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้ กูจะโจมตีอันนี้ก่อนไม่ได้เหรอไอ้สัตว์กูจะตายแล้ว กลับบ้านแล้วไป เรียบร้อยสัตว์ เรียบร้อยได้หมอกเนี่ย เรียบร้อยไงเราฝั่งเราอะเรียบร้อย อีกี้แน่ครับทำไมแล้วเรียบร้อยกูรอดด้วยไปแล้วบินแล้วบินเดี่ยวด้วย ที่ฝ่ายมันตายหลับ มาช่วยด้วยกูช่วยกูตาย โอ๊ยแม่งแหลกว่ะ ไงล่ะ อัดเลยเกมแหลกโนโอ้ยแหลกเกิน ที่ฝ่ายกู อ้าวไหนใครอ้าวเรวานอยิงมาจากไหนนะเพื่อน ในป่าเลยมันอ่ะ ต่อเฮียแล้วเข้าไปหามันเฮีย เอาดิเข้ามาเลยฝั่งนู้นแล้วเลยมันอ่ะ หรือว่านอก โอ้ยกูตายโทษแหลกจนลืมตัวแล้วกู กลับบ้านแป๊บ มามันอะไรดีพนากูจะได้วะยังไม่หมดตอนเล่นเกมในห้องสมุดโอ้แม่เจ้าฟุกฮัลโหลก็จะเป็นแบบเกมที่เขาจะคิดขึ้นมาแล้วก็เล่นในห้องสมุดแต่กดคือถ้าตะโกนร้องเสียงดังอะไรเงี้ยเพื่อรบกวนคนที่มาใช้บริการห้องสมุด แล้วก็ตัดมานาหมดด้วยฮะมาสองแล้วเว้ยเฮ้ยเฮียเฮ้ยมังกี้มาเว้ยเฮ้ยหลบก่อนปีนเห็นเปล่าหลังเนี่ยหลังอีกาเอ้ย Fabulous! Massacre! ไอ้ในห้าวตรงนี้ว่ะไปแป๊บปล่อยไหมแป๊บ The Hellborn have destroyed a regeneration. แป๊บได้ไหมเพื่อนไปแป๊บ Christ the hangman cries. โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้ แป๊บได้ยินไหมแป๊บ
โอ้ยมังกี้ข้างหลังฮัลโหลฟุกได้ไหม ดันล่างต่อเลยมั้ย ได้ยินได้ยิน โอเคเมื่อกี้กูหลุดจากท็อปมาอัดเสียบรรยากาศเลยกูแต่ตันแมนมาช่วยแล้วอ้าวไอซิมเปิลก็ซิมเปิลไหนน่ะที่ตรงมันมา เขาเรียกฮุกเบ้าฮุกเบ้าก็ตันตายหลังเข้าหนีหลังเข้าช่วยกูอ่ะ ช่วยเอาใครดีอ่ะใครดีคุณนึกไม่ออกอ่ะ กูรอดแล้วหมาอัดแล้วทำให้กูรู้สึกว่าเล่นเก่งขึ้นเนาะ30%กูกลับละเฮ้ย One of your structures is under attack. เอามันนี้เอามันนี้ This is what it sounds like when mortals ออกอะไรต่อวะ massacre. One of your structures is under attack. Destroy the Hellborn Tower. ไปกำลังไปล่างยิงไว้ก่อนเพื่อนเปิดไม่ไอ้ปุ๊ก ไปแล้วจ้า อ้าวมึงยังรอดอีกเหรอวะ One of your structures. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E. Is เกือบตาย ไอ้ใครอยู่แถวนี้วะกูคิดเอง ไม่เอา เฮ้ยดูครับ ไม่ต้อง เอาดิเอามานะ
แค่นี้แหละแม่งฆ่าคนเดียวก็ใช้ถึง3-4 คอมโบเลยแบบเฮ้ยเดี๋ยวรีมานาให้พวกเดี๋ยวรีมานาให้อ้าว จบแล้วง่าย ง่ายว่ะผมแบบกูอัดได้พอดีเลยอัดได้ฉากเด็ดนะเด้อ เป็นแค่ตีอ่านแล้วชนะเว้ย กูอัดแล้วชนะหน่อยแล้วกูลองไม่อัดดินะ ต่อเลยเพื่อน อัดต่อเหรอ ต่อเลย ไม่ให้กวาดอีกเปล่า นะ ให้กวาดอีกเปล่า แล้วแต่มึงอ่ะมึงจะอ่านไม่ได้ ไม่